วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่เรื่องราวของดินฟ้าอากาศก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายจุดทั่วประเทศไทยครับท่านผู้ชมปรากฏว่ามีพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเลยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานมีคลิปหนึ่งนะครับซึ่งถ่ายโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มในจังหวัดขอนแก่นซึ่งน่ากลัวเลยทีเดียวครับไปดูภาพกันครับนี่เป็นภาพพายุฤดูร้อนนะครับที่พัดถล่มที่จังหวัดขอนแก่นนะครับบริเวณศูนย์จำหน่ายรถยนต์โคยูฮะมาสด้าขอนแก่นนะครับทำให้สายไฟฟ้าเนี่ยขาดแล้วก็มีเสียงระเบิดเนี่ยตามมาเจ้าหน้าที่พนักงานในบริษัทเองก็มีการกรีดร้องเลยนะฮะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยน่ากลัวจริงๆเป็นภาพที่มีคนถ่ายไว้ได้แล้วก็มาโพสต์ใน Facebook ขอนแก่นคลิปนะครับนี่ฮะจังหวะที่มีการระเบิดด้านนอกนี่ฮะตูนก็แบบนู้นนะฮะน่ากลัวมากๆเลยนะคะพี่เอค่ะคือที่ขอนแก่นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับพัดถล่มตั้งแต่ช่วงเย็นเลย4 โมงเย็นพัดถล่มพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ทำให้พื้นที่หลายจุดเองมีความเสียหายอย่างเช่นในซอยศรีจันทร์39เทศบาลนครขอนแก่นมีต้นก้ามปูขนาดใหญ่นะครับล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟฟ้าก็หักโค่นนะครับเจ้าหน้าที่ต้องนำเลื่อยยนต์มาตัดออกขณะที่บริเวณหน้าหมู่บ้านโพบัลลังก์นะครับอยู่ห่างจากจุดแรกไป300 เมตรก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูง10 กว่าต้นล้มใส่บ้านเรือนประชาชนนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้ก็เร่งเข้าแก้ไขนะครับเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนเพราะว่าไฟดับเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองด้วยขณะเดียวกันเองประชาชนในพื้นที่คนหนึ่งนะฮะคุณทองหยาดนะครับอยู่ในหอพักบริเวณที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าช่วงที่เกิดพายุพัดเนี่ยในตัวขอนแก่นเนี่ยเวลาเพียงแค่10 นาทีนะครับแต่ว่าเป็นพายุที่รุนแรงมากทำให้เกิดความเสียหายรอบบ้านเลยนะครับและเสาไฟฟ้าแรงสูงก็ล้มลงหลายต้นเลยครับขณะที่ทางด้านของศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับที่ภาคอีสานบอกว่าตอนนี้ภาคอีสานนะครับวันนี้จะยังคงมีพื้นที่ฝนตกหนัก170%ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงด้วยนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยดังนั้นต้องระมัดระวังตัวกันด้วยใช่ต้องระมัดระวังนะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนส่วนที่เชียงรายครับที่เชียงรายก็ปรากฏว่าในพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายก็มีรถยนต์หลายคันเสียหายนะครับจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มอย่างหนักกว่า20 นาทีทำให้ต้นยางอินเดียขนาดใหญ่ที่โรงเรียนเทศบาล1ที่ปลูกไว้กว่า60 ปีล้มทั้งต้นเลยนะครับไปทับรถตู้รถเก๋งรถจักรยานยนต์พังเสียหายทางท่านปลัดเทศบาลนครเชียงรายก็นำเจ้าหน้าที่ออกสำรวจความเสียหายนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับนี่ฮะต้นไม้ล้มขวางถนนแบบนี้เลยนะฮะแล้วฝนก็ตกแรงด้วยนะคะพี่เอขาหลายจุดนะครับเมื่อวานนี้นี่คือหน้าโรงเรียนนะครับต้นไม้ล้มทับรถไป3 คันที่โรงเรียนขับรถต้องระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ขณะที่พยากรณ์อากาศ24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยนะคะจากทีมงานข่าวสดนะคะทุกภาคพื้นของประเทศไทยก็ดูแลตัวเองด้วยแต่เรายืนยันนะครับว่าตอนนี้กรมอุตุเขายังบอกว่าเราอยู่ในหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนแต่เป็นพายุฤดูร้อนใช่ค่ะแล้วก็มีฝนตกด้วยนะคะพี่เอกขาดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับแล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ